ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ ไทยตอนบนก็จะหนาวเย็นลงอีกค่ะ อุณหภูมิลดได้ถึง 2-5 องศาเลยนะคะ กับมีลมแรงค่ะ จากมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่วนภาคใต้ค่ะก็มีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยนะคะก็กำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง 2-4 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ ทะเลอันดามันห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ชาวเรือก็ระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะ ส่วนเรือเล็กนะคะก็งดออกจากฝั่งไว้ก่อนก็ดีค่ะ